สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอสแต่ตอนนี้ยังไม่ทำท่าไปทำท่าสคริปต์อื่นเพราะเราทำท่าไปแล้วจริงๆโอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ Dare You Today ใครก็ดีเป็นแห่งครีแคป ลิกกายรีแคป EP 3ซ่า yes ได้อ่ะวันนี้ก็เป็นต่อเนื่องหลังจากที่อเจเนนาต้าได้ตุยไปแล้วยังตาตุยตาตาตุยตุยใช่ตาตุยตาตุยไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีอ่ะทำให้เราได้ของอีรู้ว่าพีที่แล้วเวอ่ะทำให้ลาได้เราจเห็นว่าดหมายต้นกล้าจะเป็นรายต่อไปหลังจากที่คิดว่าต้าตุยคิดว่าเออในอีแล้วเวพีที่แล้วลาได้จดหมายเนี่ยไม่ใช่ได้ไล่ได้เขาเรียกอะไรนะได้ไล่เรียงตามคนแต่อาจจะได้พร้อมๆกันโดยที่อะไรนะได้เป็นแดเลือกที่กับทูตถูกไหม จะเปิดซึ่งอย่างถ้าเลือกแดเงี้ยเหรองเหมือนจะต้องเลือกชื่อคนสักอย่างหนึ่งว่าแบบว่าเอ้ยอาจจะจะแฉเปิดเผยใครความลับของอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออของคนนั้นหรือเปล่าแล้วดูเหมือนยายเบลอ่ะน่าจะโดนใครอ่ะเป็นคนเลือกมาอ้าวเจ็กไปไหนอ๋อเปล่าแค่ไปหยิบน้น่าจะเป็นใคนึรสักคนเลืกว่าไปหยิอกมาเพราะบจดหมายว่าเหมือนเมื่อกี้ได้ำหยุดยินแวค่ะบๆว่านางบอกว่ามีคนเลือกนางเอ้ยคนร้ายบอกว่ามีคนเลือกนางมาต้นกล้าใช่ไหมไม่เชื่อ อุ้ยอะไรลุงหรือว่าคนที่ต้นกล้าเปิดเผยความลับให้ก็คือเจไงแล้วก็คือแดแดแล้วไงเหรอเออนาก็คือให้งก็เลยไม่ตุยไงให้ไปเปิดเผยความลับเงี้ยเหรอหรือคนร้ายคือเจจุกกี้ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่คิดเหมือนกันคือฉันแอบคิดว่าคือหนึ่งเลยนะเจเนี่ยหนึ่งนะเป็นคนที่น่าสงสัยน้อยที่สุดอืมนะเอาตรงๆนะเป็นคนที่น่าสงสัยน้อยที่สุดแต่พอมาคิดถึงนะเจรู้จักเพื่อนทุกคนเลยอืมอืมเจรู้ความเป็นไปของเพื่อนทุกคนเลยเช่นอืมต้นกล้ามันจนมันไม่ไปหรอกเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา คนนี้มันอย่างนี้คนนี้มันอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นอินฟอร์เมชันให้ตำรวจอ่ะอืมเออแล้วมันอยู่ใกล้ที่สุดคือมันจุดที่ที่ปลอดเป็นแบบว่าภัยที่สุดมันเป็นฆาตกรที่อยู่ที่อยู่กับตำรวจอ่ะเรียกว่าเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรตำรวจจะต้องเชื่อ ด้วยและนอกเหนือจากเชื่อปุ๊บเนี่ยเพราะว่าตำรวจต้องการขอหาข้อมูลจากกลุ่มนี้ใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่ดูโปรไฟล์นิ่งที่สุด แล้วก็มิอืสลีดได้มง่ายที่สุดแล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยทั้งที่จริงๆเลยนะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่สามารถเข้าไปดูในห้องก็ได้แต่ไม่เคยพูดถึงห้องต้นกล้าเลยห้องไม่เคยพูดถึงห้องเจเลยถูกไหมถูกไหมคือมีเออมีประเด็นคือแต่ก็จริงหมายความว่าอย่างหนึ่งจริงอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมตำรวจทั้งพี่ชายทั้งคามินเองอะถึงไม่มาสืบต้นเริ่มต้นจากเจก็อยากสงสัยเหมือนกันเอาจากคือเหมือนมันมึงก่อนเลยทิ้งเหมือนทิ้งสมมุตินะเหมือนทิ้งเจไปเลยอะถูกปะล่ะอืมถูกป่ะแล้วคือลีฟเจก็ไปเลเพราะด้วยคยวามเป็นน้องไงด้วยนั่นแหละครับแต่ก็คือหมายถึงว่าอยู่ๆแล้วเหมือนแบบ ก็ทิ้งตัวละครนี้ไปเลยเหมือนประมาณว่าไม่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยได้อะถูกไหมเพราะว่าคือแบบเหมือนแบบอยู่กับฉันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเพราะงั้นฉันเนี่ยฉันเชื่อใจอยู่ในอยู่อย่างเงี้ยเหรอในอยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยและทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องราวแบบเนี้ยคือทัมมิ่งของการเกิดการฆาตกรรมอ่ะมันจะเป็นทัมมิ่งที่เราไม่รู้ว่าเจอยู่ไหนเออแล้วเออเจเอาจริงๆชอบนะเมื่อกี้หายตัวไปเมื่อกี้อะแอบตอนที่นั่งดูก็แอบคิดว่าทำไมถึงไม่มีใครคิดที่จะถามเจเลยว่ามึงมีอะไรปิดอยู่หรือเปล่าที่เป็นเรื่องของมึงอะแล้วมึงได้จดหมายหรือยังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นทั้งกลุ่มถูกปะถูกถูกไหมแล้วก็แอบคิดเหมือนกันแล้วอีเรื่องเนี้ยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคือคนที่มันเป็นเหมือนแบบ รู้ความรู้ความเป็นไปของเพื่อนทุกคนอะอืมเพราะว่าเรื่องของต้นกล้านางก็เป็นคนโทรไปบอกพี่เนาะว่าต้ถูกปะนกล้าได้แล้วเราจดหมายยังไม่เห็นความแลบอะไรของเจมเลยว่าเจมีแบบว่ามีบาปใดที่เคยทำอะนั่นแหละแล้วก็เจเหมือนจะแบบดีกับเพื่อนทุกคนป่ะเหมือนแบบทุกคนไว้ใจนู่นนี่นั่นเหมือนหน้าด้านหน้าน่ะด้านหน้าน่ะเพราะฉะนั้นเวลาได้จดหมายแดมาคาดว่าจะมีชื่อ2 คนแล้วเจจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นตลอดเพราะฉะนั้นเพื่อนน่ะจะไม่เลือกเจหรอก
จะเลือกอีกคนหนึ่งอย่างเมื่อกี้มีเจกับเชอรีนนางก็ น่า จะ จะ ต้ เป็ อน ง คน เลือกเชอ aggressive นะนึกออกไหม นางเลือกเชอแน่ๆเพราะฉะนั้นจะวางได้ไงว่าแบบจะให้เลือกเป็นใครเป็นรายต่อไปนี้แล้วมันดูแบบบทมันดูเหมือนแบบว่า พูดย้ำให้ดูเหมือนไม่รู้อะไรเลย อื เช่น ม แล้วมึงก็แลกเอาอะไรนะ เอาเรื่องนี้แลกกันกับ ไอ้ โกง ไอ้ ข้อ นะ สอบ โกงข้อสอบไปเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ จับต้นชนปลายได้ แล้วแกล้งว่าเหมือนรู้ อะไรอ แล้ ย่าว ง มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ฆาตกรจะเป็นบุคคลที่สามที่ไม่ใช่คนในกลุ่มด้วย พี่ว่าจริงๆมันมีความเป็นไปได้ แต่คือจริงๆแล้วนะ คือมีความเป็นไปได้หลายคนมากซุงซิงก็มีความเป็นไปได้นะเพราะดูแบบดูมาจากมุมนอกเนาะแล้วก็ดู อื แบ ม บว่ารู้แบบ คือมันเป็นนักฆ่าที่สามารถเป็นนักฆ่าได้เลยอ่ะคือมันรู้แบบวิธีการตายอ่ะว่าพฤติการที่ตายควรจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันเป็นคนแบบนะชันสูตรถูกไหม แต่คือ ใช่ สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเริ่มต้นด้วยการฆ่าป่าน ไม่ใช่ป่านชื่ออะไรในเรื่อง ป่านชื่อปุยฝ้าย ปุย ปุย ฝ้าย ฝ้าย ทำไมถึงเริ่มต้นจากการฆ่าปุยฝ้าย ปุยฝ้ายไป คิด ทำอะไร ว่า ทำไมนางถึงอยาก คิด จะ ว่า ฆ่า ไม่ได้เป็นคนฆ่าปุยฝ้ายหรอก ปุยฝ้ายน่าจะแบบโดน บังเอิญ เพื่อ ตุ น ย ๆห ไป รือ เอง บัง เงี้ย เอิ เหรอ ญใช่ แล้ ก็ ว เล คั ย น ตา เนี้ ม ย มา มา ล้างแค้นงี้ อะไรแบบนั้น เออ ก็เหมือนที่เชลินบอกใช่ป่ะว่ามันเปลี่ยนยาโดยที่แบบไม่คิดว่ามันจะตายนี่หว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ ถ้ายายเชอรีนพูดจริงนะ ในมองในว่าในยายเชอรีนพูดจริง แต่นางก็เป็นนางพญาเทกรุ๊ปนะ ไงพี่ปอนนาง เออ ไม่ เท น่า ก จะ รุ๊ปเหรอ เทก นาง รุ๊ป แค่ ดู แอ ดิ บแซบ ทำ กับ ยัง แช ไงให้ มป์ ต้ หรื น อเป กล้า ล่า ยอมปกป้องนางได้ขนาดนั้นน่ะ ถ้าไม่ เอ ใช่เท อ อย่างที่พี่ปอนว่าน่ะ ฉันว่าต้นกล้าพูดไปอย่างนั้นเพื่อที่จะให้คลายความลับออกมา ฉันว่าไม่ใช่ ผู้ชายอย่างต้นกล้าที่มันเป็นสายดิบเถื่อนแล้วแทนตัวว่าเธอ ฉัน กับคนนี้ฉันว่าไม่น่าใช่ จริงพี่ ฉันว่ามันจะต้องมี พี่ป แบบว่า ไปแล้วแน่ๆ something บ wrong อกเลย something wrong นึกออกปะไอ คือ ไอ บุ โน คลิกขนาดนั้นนะมันเรียกเพื่อนผู้หญิงมันก็ยังมึงได้เนาะพี่ปอนนะ ถ้าเป็น เออ เพื่อนกันน่ะมันไม่มาเลอะเท แล้วไม่ใช่ อะ มึงธรรมดาด้วยมันต้องเรียกอีห่าเป็นที่อะไรอะไรอย่างนี้เลย ถูก คนที่พร้อมจะด่าว่าสวยอย่างนั้นนะ อืมรักลูกถูกทางอีกแล้วกูรำคาญ ช่อง 7ค่ะ ช่อง 7นิดนึงช่อง 7 ต้องเจ็ดเกตลับ เดี๋ยว แต่ จะ วัน เป็น นี้ กระจก ซุงซิ ห ง ก ก็ไม่ ด้านนะ ซุง คะ ซิ เดี๋ ง ยว ก็ ก่อน หายไปเลย EP นี้ เอ เอ อ เปลี่ยน อ หมอชันสูตรคนใหม่เลย โอ้ ออกมา คุณหมอ มา ชื่ออะไรนะ ฉีดเอา คุณหมอ เลยนะ ภาค อะไร ภูมิเลยนะ แทนคุณ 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 ภาคภูมิมางง เปลี่ยนเป็น หม คุ อ ณห แท มอน แทน คุ คุณ ณ แทน คือคือคือพี่คิดว่าเป็นที่พี่คิดว่าเป็นเจ เพราะว่าหนึ่งคือใกล้กับคนที่เป็นตำรวจ คือความสงสัยมันน้อย ก็คือที่ ความน่า ที่ สงสัยมัน อัน น้ ต อ ราย ย ที่สุดคือที่ที่ ใช่ ปลอดภัยที่สุดอย่างงี้ น่า ใช่ ส ไห ง ม สัยมันน้อยสองคือมันรู้ทัมมิ่งทั้งพี่ชายและเพื่อน อืม เขาอยู่บ้านเดียวกัน ถูกปะ ใช่ แล้วเพื่อนแล้วก็ในขณะเดียวกัน มันก็มีเหมือนกับในการรายงานของผู้หมวด อืม ผู้หมวดมาร์กน่ะ ก็บอกว่าเจก็ทำสายกิจกรรมนึกออกปะเพราะหน้าตาแบบหน้าตาดีเพื่อนเลยชอบอะไรเงี้ยทำกิจกรร เจ ม กับใครนะ กับน้องพร้อมชื่ออะไรนะใน เอ เรื่อง อ ไทม์ เจกับ อื ไท ม ม์สายกิจกรรม เนี่ยก็เลยพี่ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คือมันทำกิจกรรมในช่วงนั้นน่ะมันทำกิจกรรม อืม แต่วิธีการทำกิจกรรมมันทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยหรือมันทำกิจกรรมอย่างอื่นถูกปะคือมันดูแล้วรู้สึกถ้านะ ถ้าในกลุ่มเรารู้สึกว่าใครที่เหลือเนี่ย ต้องมันน่าจะเป็นฆาตกรนะพี่ว่าเจมีความเป็นไปได้สุด อันนี้ มีความเป็นไปได้ อั สุ น ด นี้แอบคล้อยตาม แล้วก็มันมีความเป็นปกติสุด หมายความว่ามันดูเหมือนแบบเป็นปกติเป็นคนที่ทุกคนรักอะ ดูแบบเอาจริง ๆ มันดูแล้ว ดู มัน ไม่ ไม่ มี น่าส พิ ง ษ สัยอ่ะ ดูนางดูไม่มี น่าสงสั พิ ย ษ ดู อะ แล้วไม่มีพิษมีภัยกับใคร ก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่าอีกด้านหนึ่งของนางอ่ะ คือแบบอนาเตอร์มีของนางอ่ะ นางจะเป็นแบบไหนอ่ะนึกออกปะอารมณ์แบบ เห็นด้วย ยังไงวะอะไรเงี้ย แล้ววิธีการพูดกับพี่คามิน กับวิธีการพูดกับเจดอ่ะ มันดูเหมือนเป็นแบบบุคคลสองบุคลิกอยู่แล้วด้วยนึกออกปะ อืม อะไรดังนี้ แล้วดูกับพี่อะดูปากแซบไง
อืม ต่างไม่ใช่พี่น้องคลานตามกันมา หรือหรือแม้กระทั่งเอาเข้าจริงแล้วว่าเจดมันดูห่วงเจโดยแบบห่วงเกินอ่ะมันดูแบบประคบประหงมจนกลายมาเป็นเหมือนว่าเหมือนรู้อะไรมาหรือเปล่าแล้วพยายามจะแบบว่าเหมือนแบบใกล้ชิดให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม อันนี้เรามอง เชื่ ไม่ อมา เรา ว่า ยังไม่รู้แบ็กกราวตัวละครเท่าไหร่ เอ นะ อ พี่บอล เออ เนาะเพราะแบ็ก อื กราว ม ครอบครัวของสองพี่น้องเนี่ยทำไมเขาถึงตีกันแบบเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ไง เอ มันยัง อ ไม่มีอะไรมาบอก เชื่อมาว่าตอนแรกแอบคิดว่า เอ๊ะหรือตำรวจอย่างผู้กองคามินใช่ไหมต้องเรียกว่าผู้กองได้ใช่ไหม สารวัตรค่ะ สารวัตรคามิน ผู้กอง สาร เจ วัตรคามิน ผู้กองเจดแล้วก็หมว ผู้ ด กองเจดกับสารวัตร มา คา ร์ก มิน ชื่ออะไรในเรื่องหมวด หมวดเคน หมวด เอ เคน อ แอบมีความคิดว่า เอ้ยหรือตำรวจอาจจะเป็นหนึ่งในคนร้ายด้วยก็ได้ อืม ก็เลยมีแว็บหนึ่งคิดว่า เอ๊ะหรือสารวัตรคามินเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับเจหรือเปล่า นางก็เลยแบบมีอาการที่แบบปกป้อง เอ้ยไม่ต้องให้คนมาคอยมาจับตาดูหรอก เดี๋ยวดูเอง อะไรนู่นนี่นั่นอย่างนี้ อืมพี่ว่าไม่ พยายามคิดตามอยู่ อันดับที่หนึ่งคือนางแบบนางไม่รู้จักกัน อืม อันดับที่สองนางตกหลุมรักพี่ชายของนางของเจ เออ ก็เลย คำถาม เดี๋ยว ต ดู ก แล หลุม เอ รัก ง จริงหรือเป ใช่ ล่า ไหมเดี๋ยวดูแลเองน้องแฟนมีน้องว่าที่แฟ โอ้ น ยสาวนำไป500 ไมล์ทะเลขนาดนั้น ไม่ตกหลุมรักหรอกมั้ง ตกหลุมรักจริงหรือว่าแค่ acting โอ้ยหลุบตาทีหนึ่งปุ๊บสาวมาแล้ว โอ้โหอย่างงี้นำไป500 ไมล์ทะเลจริงๆอีดอกกริปเพนในความเร็วเหนือเสียงนะคะ แต่ แต่ ก็แอบคอยตามพี่ปอนจริงๆ เพราะว่าซีรีส์เองก็ทำให้ตัวเจเองดูไม่ ดู น่า บริสุทธิ์ ใส่ดูไม่ ดู น่า อิ ส น น โน ใจอะไรอย่างเงี้ย เนาะ จริง ดู จริง มีกำแพงเขาเรียกอะไรนะ ดูมีฉากกั้นอ่ะ เนาะเนาะเนาะดูแบบ ดูแล้วเหมือนมีม่านคอยปกป้องอยู่ตลอด มีบาเรีย ทั้ ค ง อย บท ป้อง ทั้ง กัน บท ให้ ซี หมด รี ทุก ส์ อ เอย่าง ง ทั้งตัวละครในเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาส อันนี้ เป็ป ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ลุงดูใช่ไหม แล้วที่สำคัญที่สุด ไม่ คืออะไร ใช่ รู้ไหมพี่รู้สึ นี่ ก คือ ว่า เจไม่ใช่โอ EP ที่แล้วจำได้ไหมว่าพี่บอกว่าแบบ โอมมันเล่นดีว่ะ ดีว่ะ เล่นดีว่ะ คือมันเหมือนมันไม่ได้เล่นเลยเยอะเดียวอ่ะ พี่ปอนก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้อีกสเต็ปหนึ่ง ใช่ ว่าคนนี้แหละ คือคนที่อยู่ภายใต้หน้ากาก มันดูกบเกลื่อน อืม มันดูกบเกลื่อนนิดนึงเอาตามตรงนะมันดูแบบ มันต้องเล่นแบบนี้เพื่อกบแบบนี้ เพื่อไม่ให้ใครเห็นว่ามีอะไรแลบออกมาอย่างเงี้ย ดังนี้อะไรอ ก็ ย่าง จริ เงี้ ง ย ก็จริงมันมีความเป็นไปได้อย่างที่บอกแหละอย่างที่พี่ปอนพอพี่ปอนให้เหตุให้ผลมาปุ๊บพอคิดดูมัน มันก็จริงอ่ะ เพราะว่าใน เพ ควา ราะ ม ว่ามัน เป็นไปได้ของคนอื่นๆน่ะ พี่ไม่เห็น มันดูมันเด้งมาหมดไงทุกคนอื่นๆน่ะ จริง มันเด้งด้วยนิสัยบุคลิกส่วนตัวแล้วด้วยพฤติกรรมมันเด้งยกเว้นตัวเนี้ยเนาะ จริงมัน เป็น ดรอ ตั ป ว สู เนี้ย ตรมันดูเจน t l สูตรแต่ว่าเจน t l นี่แหละตัวร้ายสุดเชื่อฉัน จริง ในรูปถ่ายกลุ่มมีเจอยู่ในรูปไหมนะ มีสิเพราะถ่ายทั้งกลุ่ม อ่า ก็ อ๋อ คื เขา อ ถึง ก ได้ ลุ่ม ถาม อ ว่า เว เอา น รูป เจอ มา ร์ จากไหน ทั้งก ถู ลุ่ ก ม ไหม ใช่อเวนเจอร์ทั้งกลุ่มเลย แต่แปลกวันนี้อันที่ส่งมาให้เบลทำไมขีดค่าแค่2 คน อัน อั นั้น นน่ะ ที่ แปล ส่ง ก ไปให้เจกับ ทุกอันกาหน้าหมด ไม่ใช่อันที่ส่งให้เจ อันที่ส่งไปให้ต้นกล้ากับใครนะ ป้า คือขีดหน้าทุกคนใช่ปะ ใช่ เอาสีแดงมาป้ายทุกคนเลย แต่พออันที่ส่งไปให้เบลขีดแค่2 คน ใครกับใครนะ เจ ก็ กับ คือ เชอ อัน รี นี้ น เชอรีน ก็ ปะ คือเจกับเชอรีนป่ะที่ขีด แสดงว่าอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าคือให้เลือกหมายความว่าคือชื่อแด จะเลือกใครอย่างเงี้ยเหรอ ใส่ชื่อ เอ มันเลย ว้ายคือเหมือนประมาณว่าให้เพื่อนเลือกกันเองว่าใครจะเป็นรายต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แฉกันเอง นี้ก็แสดงว่าเบลจะเป็นโดนไอ้นี่เลือกมาดิอั่งเปาแสดงว่ามันเหลือไม่กี่คนแล้วไง หรือว่าตอนอั่งเปา คือ เป็นน แสดงว่า เลือก ต้า ไม่ได้ ถูก ข้าม เลือกแล้วต้าถูกเลือกแล้ว ถูกไหมน่าจะเป็นต้าถูกเลือกแล้ว แต่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกฆาตกรรม ยังไม่ถูกเก็บ แต่เบลถูกเลือกแล้วแล้วก็เป็นรายต่อไป แล้วคน อืม ที่เลือกเบลฉันว่าเชอรีนเลือก
หรอ ใครใครนะ เชอรี เชอน รีนไม่เพราะว่า อ่า เดี๋ยวนะ ตอนที่ศพของอ่างเปาอ่ะเนี่ยลืมชื่ออีกแล้ว ต้า เดี๋ยวนะ ต้า ใน ใช่ไหม รูป อ่า ในรูปคนที่ถูกขีดฆ่าหน้าก็คือปุยฝ้ายแล้วก็ต้า อ๋อเหรอปุยฝ้ายกับต้า ก็คือ เหร ค อน ที่ตุยไปแล้ว อ๋อตุย คนที่ ก็ ตุย คื ไป อ แล้ว ก็คือลุงอ่ะแอบคิดว่า หรือว่าเบลอ่ะเป็นต้าเป็นคนเลือกมาตอนที่ก่อนที่จะตุย เพราะว่าในศพอ่ะเขาเจอแต่อีอันที่เป็นทรูธใช่ไหมจดหมายอันที่เป็นทรูธอะที่ปักติดอยู่ที่อกอ่ะ อ่า แล้วแต่จดหมายที่อันที่เป็นแดมันอาจจะเป็นแบบว่าให้เลือกไงว่ามึงจะจัดการ อ๋อ ใครต่อไปที่อยู่ในไพ่แดอาจจะต้าอาจจะเลือกเป็นเบลมาก็ได้ไง อืม เพราะ เพ ฉะนั้ ราะ น ว่า ก็เลย นาง ไม่ บอก ได้ ว่า มาที่ต้นก เพราะ ล้า ว่านาง ถู บ ก อก ไหม ว่าที่ฆาตกรมันพูดอะมันบอกว่ามึงเป็นคนถูกเลือกไงแกเป็นคนถูก แสด เลื ง อก ว่า อันเนี้ยเบลอะก็เลือกเชอรีนต่อ เช มา อ แล้ รี ว นกับ EP เจ หน้า ต้อง ไม่ คอย เช ดู อรี ว่าน ถ้า ถ้านางเลือกเชอรีนกับเจเพราะนางเขียนไปเจอเจกับเชอรีนไงในใบนั้นเห็นป่ะที่นางได้ แต่ตอน มา ที่ แล้ว โด นาง น เขียนอะ โดนทำลายนางบอกว่านางเลือกไปแล้วไง เลือกเชอรีนไปแล้วอย่างงี้ นางบอกว่า พูด นาง อย่าง เลือ งี้ ก ถู แด ก ไป เปล่า แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไม่เลือกยังไม่ได้พูดชื่อจุก นางบ เลื อ อก ก นา แด งเลือก ไป แด แล้ ไป ว แล้ว เอ แล้ว อ ทีนี้ในแดนางเขียน2 ชื่อไงที่เราเห็นน่ะ เจ ที่ กั เจ บเช กั อบ เช รี อน รีน มี2 ชื่อ ไม่รู้ มี ว่านาง 2 เขียน ชื่อ เอง แต่ หรือ ไม่ เป รู้ ล่า ว่านางเขียนแต่ไม่รู้ว่านางเขียนเองหรือว่าฆาตกรเป็นคนใส่ชื่อมา มันต้องแกะแพดอีกแล้วเหรอชักเริ่มงง แล้วทีเนี้ยฆาตกรก็เลยพูดกับนางว่ามึงเป็นคนโดนเลือกมาก่อนตายดี อื อะไรนะ ม ดีใจด้วยนะที่ก่อนตายมึงจะได้รู้ว่าการที่โดนหักหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยนางพูดอะ ฉันก็ไปฟังมาแล้ว กูเลือกแดไปแล้วไง กูเลือกเชอรีนไปแล้ว เหรอ 2 อันเลยเหรอ อ้าวเหรอนางพูด 2 ใช่ อันแสดงว่าชื่อ ใช่ นั้นฆาตกรเป็นคนใส่มาให้นางเลือกอะสิ ถูก น่าให้เป็นคนวงใช่ไหม อาจจะแบบว่ามึงต้องเลือกระหว่าง2 คนนี้ เนี่ย ถ้าสมมุติว่า EP หน้าเชอรีนเป็นคนตุยลูกฉันตุยนะ แสดงว่าข้อสันนิษฐานของเรา เจ ถูก เจใช่ไหม พญาเทกุป ร้ายอะไม่ถ้าเกิดว่าเชอรีนโดนฆ่า มันต้องเฉลยหมดว่านางเทกรุ๊ปหรือเปล่า ถูกปะล่ะว่าสิ่งที่นางทำมามีอะไรบ้าง เพราะว่าของตัวต้นกล้าเองก็เฉลยหมดเห็นไหม แต่ก็เดาว่าเทกรุ๊ป ทำอะ แห ไร ละ มา เพราะมัน บ้าง มันชัดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฮาโรยเลยนะฮาโรยเลยนะฮาโรยเลยนะ เอาดีๆ นึกออกมา จริง ส่ง คือ มา แบ เป็น บ ลู ว่า กฉัน เพราะ ยื ว่าน สารวัตรไม่ได้ ก็สารวัตรก็เห็นว่าอะไรชัดอยู่แล้ว มองเสื้อถ่ายซ้ำอยู่นะเสื้อดำแขวนนะ เสื้อคลุม อ่า เสื้อคลุมเสื้อคลุมสีดำเน่ง อันนั้นน่ะมันชัดกับแชมป์นะว่านางน่าจะเป็นกิ๊กกักกันกับแชมป์ตั้งแต่ตอนที่สมัยปุยฝ้ายยังไม่ตุยอ่ะ แล้วก็ โอ้ กับต้นกล้าก็ดูชัดเจนอยู่นะตอนพูดคุยโทรศัพท์ แต่พอต้นกล้าคือชัดอันนั้นคือหมายถึงว่าชัดเจนในวงเพื่อนน่ะว่าอี2 คนเนี้ย แสดงว่าอันเนี้ยจดหมายอ่ะ มันต้องมีชื่ออีกคนที่ยังไม่ตายเยอะอยู่อ้น ให้เลือกใช่ไหม ให้เลือก เพราะว่าที่บอกไงไม่งั้นฉันก็ดูแลอะไรฉันก็ปกป้องเธอไม่ได้อ่ะใช่ป่ะ อ่า อ๋อว่าต้นกล้าจะเห็นว่าในนั้นมีชื่อเชอ ใช่ รีน ใช่ ถูกไหมมันน่าจะต้องมีชื่อแบบอีก คือ คน เหมือ ที่ นประมาณว่าอาจจะต้องไปล้วงความลับมาอย่างเงี้ยเหรอ ว่าต้อง ถ้า ไป เกิด ทำ ว่าเธอบอกความลับฉันมาฉันก็จะปกป้องเธอเองแล้วก็ไปเลือกชื่ออื่น อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เหมือนของเบลอะเนาะเพราะเบลก็มีชื่อมา เอ เนาะ มันคือในจดหมายที่มันเป็นแดมันน่าจะเป็นมีชื่อของคนต่อไปคนที่เหลื ที่ อ จะให้เลือกเป็นคนต่อไป อะไรเงี้ยหรือเผลอๆมีชื่อทุกคนแต่ว่าชื่อเขาแบบเสือกไปครอบเฉพาะ2 เจ ชื่ กั อบ เชอรีน ก็เป็นไปได้ อะไรอ ก็ ย่าง เป็นไป นี้ ได้ อาจมึงจะ คนที่ยังไม่โดน อะไรยังไง ยิวเนาะ คนวงหล่อนจะวงใครอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็น่ามีความเป็นไปได้เพราะว่ามันก็เลยกลายมาเป็นว่ามันเหมือนการล้ำเลิกความสัมพันธ์นะ เพื่อจะให้บอกว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่พี่พร้อมหายไป ใช่ EP นี้ พร้อม พี่ ทั พร้อม น หายไปเลย พี่พร้อมหายไป ทำ แต่เพื่อพี่พร้อมหายไปพร้อมกับอันนี้เลยนะพร้อมกับความเงียบของอันเนี้ย ของอันไหน ของ ส่ง ชื่อพี่พร้อม ส่งสิ่ง ที่ไม่เห็นนะอ๋อ
คา ไป ม ถึงไหม คามมีเบาะแสมานิดนึงว่าเป็นคน มี ถ่ายรูป มีชื่อเฉยๆนี่ มี แต่ แค่ชื่อมาว่าเป็นในกิจกรรม เขาเป็นคนถ่ายรูปถูกป่ะ ใช่แล้ว ถ่าย ก็เป็ รู น ป คน กรุ๊ ถ่าย ป รูป นั้น ถ่ายรูปกรุ๊ป แต่ว่าเขาไม่มี อ เขา เว ถู น ก เจ ป่ะ อร์ อะไรนะ ไม่มีเขาไม่มีตัวอย่างนั้นถูกป่ะล่ะเพราะเขาเป็นคนถ่ายถูกป่ะ มี อ่า มีไม่ใช่เหรอ แต่ว่า มี หมาย ไหม ถึงว่าน่าจะเป็นคนตั้งต้นที่จะถ่ายอะไรอย่างงี้เปล่า เป็นคนคิดที่จะถ่ายรู เดี๋ย ป ว หรือเปล่า มีไหม ขอเบิ่ เพ ง ราะที่ ข เรา อ นับ เบิ่ง อะมันมี ค่ะ ครบทุกคนนี่รูปอะ ขอเบิ่งค่ะ ไปดูตอนที่อยู่ในห้องเจอะ มี มีเหรอแสดงว่าตั้งถ่ายโอน าง เค อาจจะเป็นตั้งเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวตั้งต้นที่จะ ฮะ ถ่ายรูป แฟ กรุ๊ปอะ ๊บๆๆๆอย่าง อะไร งี้ อย่าง อ่า มีทั้งหมด 8 คน ก็แต่ใ เพราะฉะนั้น ด เรา ๆ ปั ฉั ก น เจ ว่า ไว้ก่อนเลย ปักเจ ดูไม่รู้อะส่วนตัวพี่รู้สึกแบบ คือเนาะเองเนาะคือถ้าสมมติว่าไปดูแบบพวกหนังสอบสวนสืบสวนของทั้งแบบฝั่ง ค เกาน หลี ที่ไม่ค่อย ฝั่ น่าง สง อ สั เม ย ริ เนาะ กาอะไร ใช่ เงี้ย คน เนาะ ที่แบบว่าคนที่แบบเมนชั่นน้อยที่สุดหรือว่าอยู่ใกล้ที่สุดจะเป็นคน หรื ที่ อ อันต ดู รายที่สุด ดูแล้วแบบว่าไม่มีพิษไม่ภัยเหมือนแบบ เอ ประมาณ อ ที่เราเคยดูแบบว่าคนที่นั่งรถเข็นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ขา อาจเป็น หัก เนี่ย เงี้ยแบบว่า ล่า ดู สุ แล้ ด วไม่ เนี่ย น่า เห็นไหม สงสัย มีค อะ น ไร รถ เงี้ เข็ ย น มัน เลยอะหรือ พอ แบบ เฉล คน ยมาปุ๊บอ้าว เอาจริง ๆ คืออาจจะเป็นคนตายกันแล้วคนแรกก็ได้แต่จริงๆเราไม่ตายแล้วก็มาฆ่าหมดทุกคนอะไรเงี้ยอารมณ์แบบนี้ก็มีนึกออกมา ใช่ เอ ใช่ อ ใช่ เออ แต่ เนาะ แต่พี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า ยังไงเจยังไงอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย อันนี้คือ ปอนแล้วแอบถามพี่ปอนนิดนึงได้ป่ะ เออ ต้าโผล่มาแค่บอดี้อย่างนั้นอะเขาได้ค่าตัวป่ะ แรงมาก ได้สิ แร ฉั ง น คะมี เอาใหม่ ฉัน เอาใหม่ เดาว่า อัน เป็ นี้ น ก็เป็นสแตน stand ด์อิน in แน่เลย ไม่น่าจะเป็นแบบ ไม่น่าเป็นตาหรอก ไม่ใช่ต้าจริง อืม ใช่ไหม ไม่น่าเป็นตาหรอกน้องก็เอาเวลาไปทำ cover อ่ะ อ๋ออ๋อ ใช่ คือที่ตายคนแรกเพราะว่าจะต้องไปออก ใช่มีคิว ก็เดี๋ยวเนี่ยอะไร ปล่อย ต่อไป คลิป ก็น่าจะเป็นใคร ต้นกล้า อาชี อาชีเพราะอะไร เพราะว่าไปทำ เพราะเดี๋ยวต้อง ถู กัน ถูก อยู่กลุ่มเดียวกัน ถู อเวนเจอร์ เดี๋ยวไปถ่าย MV แล้วแบบมาแบบชีตชูตติ้งไม่ได้ จริง นะ เพราะว่าไม่ได้อีกอะไรอย่างงี้เป็นช่วงจังหวะรอยต่อระหว่างถ่ายซีรีส์กับทำวงพอดีเนาะ เลิศ ใช่ คิวไม่ได้ตายก่อน นี่ถ้ามีบาร์โค้ดเข้ามาอีกคนที่ฉันจะเชื่อเลย ทันทีเลยนะ คือไปกัน ถ้า หม เรา ด เรียง เลย ซีเควนต์ได้เลยนะ เรารู้เลยว่าใครจะตายใครจะตายเร็ว สิ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการแบบคาดเดาของพวกเราเนาะว่า ถูกต้อง ไปดูของพวกเรา คอตกเป็น อุ๊ย ใคร แต่ว่าแปลกนะ รอบนี้เราเล็งไปที่คนเดียวกันหมดเลย เนาะดูอกรีด้วยกันหมด ไม่มีคน แบบเห็น คอน ด้ วิ วย นไงว่าแบบ แวบ โอเคแล้วเสร็จแล้ว จุดประกาย มันคิ มั ด น ได้ไง จริงมันเหตุผลที่ยกขึ้นมามันน่าเชื่อถือไง อืม เออ ฉันแอบคิดแล้วฉันรู้สึกแบบ อ่ะ แต่ แล้วนอกจากเรื่องฆาตกรอะไรใดๆแล้ว อืม เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของเรียกอะไรนะ อาร์ตต่างๆบ้าง การแสดงบ้าง ยังไงสิ อ่ะเอาเหรอ ว่ามาสิ เหรอโอเค คือขอยกอันนี้คำพูดเดิมคือ จริงจำกับจริงใจ อืม ไม่สิ จริงจำกับจริงใจ คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย มันส่วนใหญ่เลยนะเล่นกันแบบจริงจำ อืม เป็นการเล่นแบบจริงจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเรื่องวิธีการเล่าเรื่องมันดูเรารู้สึกเหมือนแบบ เอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่าไดนามิกมันไม่ดีเลย มันตะกุกตะกักไปหมด แล้วมันดูแบบเฮ้ยเขาพากับเราไปถึงตรงนั้นแล้วปั๊บนะแล้วก็นิ่ง แล้วก็แตะใหม่ แล้วก็แบบไปจีบกันสักนั้น คือแบบคือดิเรกชันมันถูกเบนอะนึกออกปะ มันดูแล้วคือจริงๆเรื่องราวแบบเนี้ย มันมีได้นะ แต่อันเนี้ยพี่บอกตามตรงนะมันชัดจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยทาร์เก็ตเอาใหม่ กระดูกโครงหลักของเรื่องคือการจีบกัน คือฆาตกรรม หรือว่าเส้นเรื่องที่มันเป็นแบบการฆาตกรรมสืบสวนสอบสวน อันนี้พูดตามตรง เพราะว่าดูน้ำหนักแหละเอาตามตรงนะดูน้ำหนักแล้วว่าการจีบกันหนักกว่ามาก การทิ้งเวลาให้กับซีนทายาถอดเสื้อ มันดูแบบอู้หูการเข้าไปห้องอาบน้ำมันดูเอาเข้าจริงนะแอร์ไทม์มันไม่ถึง10%หรอกแต่มันดูเยอะจังมันดูแบบว่าคือพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้า
ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องแนวที่กระดูกหลักของมันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมอะไรอย่างนี้เนาะการไขคดีนั่นนี่นู่นน่ะมากไดนามิกของมันน่ะริทึมของมันควรจะไปย่ำไปเน้นไปโบอัพขึ้นมากับตัวที่มันเป็นแบบว่า เอ๊ะแล้วสร้างไอ้นี่ให้เราอะ สร้างปมให้เราในความสงสัยให้เราว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยหรือมันจะเป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยคือมันควรจะไปกระตุ้นเร้าตรงเรื่องเหล่านี้มากมากกว่านี้ แล้วไอ้ภาพที่มันตามมาเนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกันเองอะแล้วเดี๋ยวมันจะมาเมิร์จกันเองอะนึกออกปะอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพูดตามตรงแนวเรื่องมันมีความยัดเยียด อื อื ม ม ให้กลายเป็นเซอร์วิสซีนเยอะกว่า อืม ให้กลายมาเป็นน้ำหนักของเซอร์วิสซีนค่อนข้างเยอะกว่าปกติต้องพูดอย่างนี้ อืม เยอะกว่าปกติในการเล่าเรื่องแบบฆาตกรรมอะไรเงี้ยเนาะสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าพอไดนามิกมันไม่ได้ วิธีการนำเสนอมันไม่ได้ วิธีการเล่นมันไม่ได้ มันก็เลยกลายมาเป็นการใช้ลักษณะการเล่นแบบจริงจังอันนี้มันปลายเหตุมากๆเลยนะเพราะมันจะต้องมาตั้งแต่บทเนาะ อืม บทเนาะวิธีเล่าเรื่องเนาะนึกออกปะแล้วก็ค่อยมาเป็นวิธีเล่นเนาะอย่างเงี้ยพอมันเป็นปลายเนี่ยคือเราเห็นมาหมดอะตั้งแต่แบบต้นกลางปลายพี่รู้สึกว่าจริงๆส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสนุก อื สนุก ม นะมันจะต้อง ตัวเรื่องนะ มีหาแล้วโดยตัวเนื้อเรื่องเลยอ่ะมันจะ โดย โอ้โห โครง มัน เนาะ จะยังไง โดยโครง วะมันจะยังไงมันจะไปยังไงต่อวะเอาเกมนี้ที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นมันเล่นกันนะ เรารู้จักวิธีการเล่นแบบนี้นะ แต่ว่ามันมาอินเทอร์เพตแบบไหนยังไง ให้มันเข้าไปกับการฆาตกรรมได้ ให้มันไปกับ อื การ ม ซีรีส์วายได้อย่างเงี้ยหุ้ยมันดูน่าสนใจมากนะ แล้วก็กิมมิคของต่างๆ นานาที่มันจะทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาหรืออย่างเงี้ย ซึ่งเธอ ตอนเนี้ยเรายังเดี๋ยวนะ สรุปแล้วแต่ละคนมันมีเรื่องราวของความตายอยู่ถูกไหม อืม ว่าคาแรคเตอร์ที่ทำให้ตายคืออะไรถูกปะ อืมอืม อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกแบบอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่เห็นเรื่องราวของพวกนี้ชัดขึ้นมามากกว่าการที่เรียกว่าป่ะสองแบบมัน ใช่ เข้าพระนายของจุงดังมันดูเยอะอ่ะอืม ถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมมันจำเป็น แต่มันไม่จำเป็นต้องมา ทุก ใส่ ซีน ขนาดนี้ เออ คือบอกตามตรงนะ แม้กระทั่งแบบซาวเนาะพอมีซาวขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกแบบเอาตรงๆนะเบือนหน้าหนีนะพูดตามตรงพี่เบือนหน้าหนีอะนะพี่รู้สึกว่ามันมาแบบจับได้แล้วหนึ่งอันดับแรกนะมาแบบจับได้แล้วหนึ่งสองมูดแอนโทนมันใช่ปะวะเมื่อกี้นึกออกปะ บางทีอยู่มันส อยู่ๆมันมันแบบอยู่ๆคือแบบว่าเลี้ยวเลยอะไรเงี้ยนี่คือแบบขับแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะของแท้ ขับไปแล้วแบบความเร็ว80แล้วก็เลี้ยวอ่ะอะไรอย่างเงี้ยของแท้เลยนึกออกปะคือแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหมายความว่าถูกเลี้ยวโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ดันรู้เนื้อรู้ตัวจากซาวด์ อืม แล้วซาวด์อ่ะเวลาเอามานำปุ๊บอ่ะเอาตรงๆนะมันหมดความ ลุ้นเหรอ มันหมดสุนทรีย์อ่ะอันนี้แบบอาจจะเป็นคำใหญ่เป็นคำแรงไปหน่อยนะแต่พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมาประกอบมันไม่ได้ลีด แต่อันนี้ซาวลีด ใช่ อันนี้มันซาวลีดพอมันซาวลีดปุ๊บมันเลยกลายมาว่าสิ่งที่มันควรเป็นตัวเสริม แล้วมาเป็นตัวหลักแล้วมันไม่แข็งแรงมากพอ มันเลยกลายมาเป็นแบบอย่างเงี้ย คือมันดูแล้วส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันเป็นภาพคอลลาจที่อยากเล่าเรื่องนี้เอามาแปะ อยากเล่าเรื่องนี้เอามาแปะ อยากเล่าเรื่องนี้เอามาแปะ อยากใส่แบบนี้เอามาแปะ ภาพแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นภาพแบบคอลลาจอะภาพแบบแปะติดอะฉันอยากได้1 2 3 4แบบเนี้ยแล้วก็ใส่มา โดยที่โครงเรื่องธีมโทนไดนามิกพี่ว่ายังไม่ได้ อืม อย่างที่พี่ปอบอกแหละว่าตัวเรื่องอ่ะมันสนุก น่าจะ นะ สนุกถ้าถ้าถ้าเล่าได้คมเนี่ย มันจะดึงเราให้ไปอยู่กับเนื้อเรื่องและให้เราลุ้นตามคิดตามว่าเฮ้ยมันจะยังไงต่อวะยังไงต่อวะแต่อันนี้มันกลายเป็นว่าเราไม่ได้ถูกดึงขนาดนั้น เหมือนมันเหมือนประมาณว่าพอส่งเราไปถึงตรงนี้แล้วปุ๊บกระชากเรากลับมา มีความ อาจจะด้วยใด อืม ๆหลายๆองค์ประกอบด้วย บางที ประเด็นหลักเลยมันเป็นแอร์ไทม์มากกว่าที่เซตเซอร์วิสเยอะเกิน เนาะคือ อืม คือมันเหมือน แล้ว แบบ างทีบางฉากบางซีนมันเราไม่เชื่อขนาดนั้นด้วย ถูก มันก็เลยแบ ไม่ บ จำเป็นด้วย ผลักออกมาด้วยอะไรอย่างนี้
อย่างเอาตามตรงนะบริบทที่แบบทำแผลอะเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเนาะ อื หรือ ม ว่าเพิ่งไปทำแผลมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีไอ้นี่ติดอยู่เนาะ อืม เ อาจจะไปเพิ่งไปทำแผลมา แล้วก็กลับมา แล้ว ปุ๊บ ทำไม ทำแผลใหม่เข้าใจได้ทำแผลใหม่แต่ยังไม่อาบน้ำเลยทำแผลใหม่อีกแล้วหรือยังไงนึกออกไหมมัน แล้วพอทำแผลเสร็จขอให้ถอดเสื้อเพื่อทำแผลข้างหลังอย่างเงี้ย คืองง เขาเคยใส่เสื้อกล้ามไงกันได้อยู่เสื้อกล้ามมันถอดยาก หืมไม่ได้ใส่คอเต่าค่ะเจ๊ ไม่เป็นไรจุกกี้ ถ้าจุกกี้จะคิดเชี่ยงนะแล้วก็ตามสบายค่ะก็คือส่วนตัวมันก็เลยกลายมาเป็นแบบว่าอย่างเงี้ย คือซีเควนต์มันไม่ปกติ อืม มันเลยทำให้เราเชื่อแบบ เชื่อเหลือเกินมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทำให้เราเชื่อ มัน แต่ ไม่ มันต้องเชื่อเพราะเขาบอกให้เราเชื่อเนาะ อะไรอย่างเงี้ย มันแต่ว่ามันต้องเชื่อ เพราะเขาบอกให้เราเชื่อมันโอเคนะ เพราะอย่างวิธีการถ้าสมมติว่าเรื่องนี้จะมีเรื่องดีอย่างหนึ่งนะก็คือวิธีการเล่าเรื่องถ้าเจเป็นฆาตกร อืม นึกออกปะ อืม มันดูกบเนียนดี อืม มันดูกบเนียนดีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบประมาณนี้ แต่วิธีอื่นพี่รู้สึกว่ามันล้น อืม มันล้นมันนิดนึ แต่ ง ส่วนตัวของวันนี้ชอบการแสดงของน้องเอิญนะ ดูอันนี่เนาะดูแบบเฟียส ดู เนาะ ดูทำให้เราเชื่อ ดูแพนิคดูมือไม้ อื สั่น ม ดูแบบรู้ว่าเป็นคนที่สามารถตบตีเพื่อนได้ ก็ ก็ คือน้องเอิญที่ดูแบบดูเฟียสดูแล้วน่าเชื่อ อืม เนาะดู ก็ แล้วแบบ สา ว่า มารถทำอย่างนี้กับเพื่อนได้จริงๆเนาะ ใช่ แล้วเวลา ดักต แพ บ นิ เพื่ ค อนดักสาดน้ำ ตอนแพนิคเห็นชัดนะ แพนิคก็คือ ชัด อันเนี้ยเชื่อ แต่แบบท่านผู้การอะไรแบบเนี้ย จะยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าจะสามารถทำให้สารวัตรคามินถึงกับกำหมัดได้ขนาดนั้น อะไรอย่างนี้ อีก แล้ว คนหนึ่งที่ลุงไม่เชื่อด้วยก็คือคนที่คุยกับสารวัตรอ่ะ เสียงมันเหมือน ใคร เปิดซีรีส์อ่ะ ใช่ ที่ วะ มาคุยกันหน้าก่อนที่จะโดนตีนอ่ะ อ๋อที่เรา อ๋อ เดาอยู่ว่าเป็นเสี ที่ ยง เรา ใคร คิดว่าเป็นเสียงใครที่เราบอกว่าเสียงไม่คุ้น เสียง เลยอ่ะ ซุงซิงก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้เขาอาจจะ มันมา ทำ เป็น ให้ โมโน เสี โท ยง นมันมาเป็นโมโน เพื่อ โท ที่ น จะให้ มา เราจับไม่ได้หรือเปล่า อืม ก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ สมมุติพี่ชวนทุกคนคิดนิดนึง ถ้าสมมติมีอะไรมาลาดหน้าเราอย่างเงี้ย มือไม้เราจะอยู่ตรงไหน อยู่ที่ ก็ ห ต้องห น้า น้า เข้าใจพี่ยัง ก็ได้ เข้าใจพี่แมจุกกี้ คือ เข้าใจ เราต้องเอามือมาป้องกันหน้าตัวเองแล้ว หรืออะไรอย่างนี้ไปแล้วถูกปะ อืม แต่อันเนี้ยคือเหมือนว่านอนให้เขาเทอ่ะ เพราะว่า แล้วก็ มือ มื อ อยู่ ตรงนั้น มือเกรงที่อ่าง มือ อะไรอย่างเงี้ย คือ พี่ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากได้จากภาพแบบ นี่คือสิ่งที่บอกนะนี่คือคอลลาจไงฉันอยากได้แบบนี้ อืม เข้าใจพี่ป่ะเข้าใจพี่นะ คือเอาตรงๆนะ ลองสังเกตนะ เวลาเราอาบน้ำฝักบัว เวลาน้ำโดนหน้าเราอะมือเราจะอยู่ยังไง ยกเว้นที่เราจะก้มหัวปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้แบบน้ำไหลลงมาอย่างนี้นะส่วนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะไม่เอามือป้องหน้า ถ้าเงยหน้าขึ้นมา หรือว่าโดนสาดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มือ อัน จะ เนี้ มาย ออโตเมติก ออโตเมติกเนาะมันเป็นสัญชาตญาณแบบสัญชาตญาณจริงๆ มันจะต้องแบบ เพราะว่าเรากลัวหายใจไม่ออก อื ถู ม ก อันนี้มันคือออโตเมติกของความเป็นมนุษย์เลยนะ คือกลัวหายใจไม่ออกอะไรโดนหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับกลัวสำลักกลัวแบบเข้าจมูกแล้วแบบไปกั้นลมหายใจเราจะปกป้องตัวเองโดยอัตโนมัติซึ่งต่อให้มันแสบแค่ไหนอ่ะจะยิ่งไปกว่านั้นอีก เพราะว่ามันจะยิ่งดิ้นทุรนทุรายไม่ให้หน้าโดน แต่เนี้ยคือนี่เทงี้ปึ้ง หรือโดน นึกออกปะ ยาหรือเปล่า เธอต่อให้โดนยาแค่ไหนนะ มือเก่งขนาดนี้ยังได้อะมือมันมาปัดหน้าไม่รอดไม่ไหวนะเอาตรง หน้าแสบขนาดนั้นเนาะยังไงมันก็ปาดเอามือไปปา ๆ ด นึกออกไหม หน้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆ อันนี้มันคือชวนคิดนะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อฉันชวนคิดเฉยๆนะเธออ่ะมีประเด็นอะไรยังไงอีกไหมอยากคุยอยากพูดถึงอีกไหม ก็ประมาณนี้แหมประ โอ มาณ เค นี้ เพราะเราก็ยาวแล้วนะเพราะ เท่า เราไป ที่ พูดถึงเรื่องแบบว่าที่คตกกันนานแล้วนะ ไปวิเคราะห์เยอะ เออ เราไปพูดถึงว่าที่คตกกันเยอะเอาอย่างนี้แล้วกันครับทุกคนฝากกันละกันว่า เอ๊ะ
เธอคิดว่าใครเป็นว่าที่ฆาตกร ใช่ เออ หรือมีซีนไหนที่แบบ อะไรอย่างนี้ พี่ยังไม่ได้พูดถึงซีนนี้เลยเห็นซีนนี้เหมือนกันนู่นนี่นั่นว่ามาเห็นด้วยไม่ เพ เห็น ราะ ด้วย ว่า อย่างไร หลายๆ พูดมาได้หมด ถูก พูดมาได้หมด หลายๆ ยินดี อันเราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเพื่อที่จะให้ทุกคนมาลองแชร์ ใช่ ด้วยกันนะจ๊ะ มีนะ ใช่ มีมา จ้าม มาแชร์กันนะจ๊ะเพราะเราก็จะแชร์อันนี้ให้ค่ะ เห็นไหมว่ามันมี QR code เห็นไหมแชร์อันนี้ ตรงกลา เก่ ง งมากค่ะ เราก็จะแชร์ เชื่อมโยง ให้ เก่งมาก จ้ะ ค่ะ แกะแพทใช่ไหมโอเค ฝากด้วยนะครับทุกคนแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆเอาจริงๆนะ มันก็เป็นหนึ่งในเรื่องของแบบว่า โอเค เพราะว่าเวลาเรามีงานมีอะไรยังไง เราก็ต้องใช้อุปกรณ์หรือเราก็ต้องมีนู่นนั่นนี่เนาะอันนี้ก็ถือว่า ใช่จ้า เฮ้ยเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราในการทำช่องนะจ๊ะอันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับในการสนับสนุนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะที่สนับสนุนแบบนี้ต้องทำแบบนี้เท่านั้น ไม่ใช่จ้ะการมาพูดมาคุยกันการคอมเมนต์ในคลิปการแบบว่ากด subscribe ไลค์หัวใจแชร์ไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหนึ่งในการสนับสนุนที่ดีมากๆอยู่แล้วด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะค ใช่ รับ จ้า เอาล่ะวันนี้พวกเรา4คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับรีแคป Dare You Today ไขคดีเป็นเห็นคดีตาย EP 3วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเวลาไปเจอกันกับคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บา บาย ย